ฉันเทียนเสียงพระเอกเป็นที่รักของสาวๆหลายคนเลย ทั้งน่ารักหล่อขี้เล่น เขาฉากทีไรเจียเจียอมยิ้ม วันนี้เราจะมารีวิวซีรีส์จีนที่ไปตามเก็บให้ครบคอลเลกชันกันค่ะ ปี 2023 และ 2024 ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Romance with You หรือเจ้าบ่าวตัวแทน ส่วนชื่อภาษาจีนคือที่จ้าชินหลัง ตัวเอกรับบทโดยอัลฟาหรือไอร์ฟาจิน เป็นแนวมิตรภาพ เรื่องย่อก็คือครอบครัวของเซินชิงและลู่จื้อหยวนขัดแย้งกันมากว่า 10 ปีทะเลาะกันว่าครอบครัวไหนชงชาได้อร่อยที่สุด แต่ตอนนี้เซินหลานน้องสาวของเซินชิงถูกจัดแจงให้แต่งงานกับลู่จื้อหยวนเซินหลานไม่ยอมแต่งงานจึงหนีไปในวันแต่งงานเมื่อเธอจากไปเซินชิงจึงตัดสินใจแต่งตัวเป็นผู้หญิงและแต่งงานกับจื้อหยวนแทนพี่สาวเขาจะสามารถค้นหาความลับของชาและใช้ข้อมูลนั้นเพื่อพัฒนาชาของตระกูลเซินได้หรือไม่เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Miraculous Detective in เจียงหูหรือตำนานแห่งเจียงหูส่วนชื่อภาษาจีนคือเจียงหูเจ๋อเซ่อจู่เรื่องนี้เป็นตัวละครสนับสนุนเป็นแนวสืบสวนและประวัติศาสตร์เรื่องย่อก็คือเมื่อเหวินถงจอมโจรแดงและกู่จินเฉิงร่วมมือกันสืบสวนคดีหายตัวไปที่ยังไขไม่ได้เบาะแสของพวกเขานำพาพวกเขาไปสู่คดีที่ยังไขไม่ได้อีกหลายคดีที่ยิ่งซับซ้อนและอันตรายมากขึ้นพวกเขาจะสามารถค้นหาความจริงท่ามกลางแรงกดดันที่ปั่นป่วนต่อต้านพวกเขาได้หรือไม่เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ My Love from 013 หรือศูนย์กลางเหนือธรรมชาติส่วนชื่อภาษาจีนคือชาวแรนชินต้งนางเอกรับบทโดยคุณนิกจิเรินเป็นแนวโรแมนต์แล้วก็ไซไฟเรื่องย่อก็คือนักแสดงหญิงเฉียวอี้เหรินกลายเป็นเทพธิดาผู้ล้างแค้นที่บังเอิญขโมยหุ่นยนต์013จากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่นำไปสู่ความรักที่แนบแน่นและการเติบโตร่วมกันของพวกเขาเมื่อแผนการสมคบคิดดึงพวกเขาเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีและชื่อเสียงอันอันตรายความสัมพันธ์ทางอารมณ์ที่ซับซ้อนระหว่างมนุษย์และ AI จึงก่อตัวขึ้นเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือหลังจากเกิดใหม่เจ้าหญิงที่ตั้งครรภ์ก็ให้กำเนิดดาวนำโชคตัวน้อยส่วนชื่อภาษาจีนคือฉงเซิงฮ่งหาวยื่นหวังเฟยเซิงเซี่ยเสี่ยวฟูซิงนางเอกรับบทโดยเมิงหน้าเป็นแนวการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาเรื่องย่อก็คือชาติที่แล้วเหอเหยียนซิ่วสังหารซูจินซืออย่างโหดเหี้ยมหลังจากพบว่าลูกของตนไม่ใช่ดาวนำโชคหลังจากเกิดใหม่เหอเหยียนซิ่วตัดสินใจแต่งงานกับเมืองชิงอี้ขณะที่ซูจินซือเลือกแต่งงานกับองค์ชายใหญ่เหอหยวนผู้ซึ่งลือกันว่าโหดเหี้ยมและเกลียดชังผู้หญิงหลังจากแต่งงานเมืองชิงอี้ก็ตั้งครรภ์ในไม่ช้าแต่ซูจินซือกลับแต่งงานกับเหอหยวนผู้ซึ่งเข้าใจผิดคิดว่าตนชอบพี่ชายของเขาเธอจะเอาชนะให้กำเนิดองค์ชายและสถาปนาตำแหน่งได้อย่างไรเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือบันทึกขั้นสูงของพระสนมเกิดใหม่ส่วนชื่อภาษาจีนคือฉงเซิงฉงเช่จินเจียลู่ตัวเอกรับบทโดยเย่หยี่ถิงและจางซื่อถีเป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนต์เรื่องย่อก็คือในห้องส่วนตัวของตระกูลเซินหวานจื้อผู้มีรูปร่างงดงามและใบหน้าเต็มไปด้วยจุดด่างดำได้รับเรื่องให้เป็นพระสนมของเป่ยฮวยจินบุตรชายคนโตขององค์ชายเจ้าเนื่องจากเซินซูหลงมีบุตรยากเซินหวานจื้อจึงต้องรับภารกิจสืบสานตระกูลกับสามีใหม่เรื่องถัดไปปี 2025 ชื่อเรื่องแปลไทยคือหวันหนิงส่วนชื่อภาษาจีนคือหวันหนิงนางเอกรับบทโดยไปสุยฮั่นเป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนต์นะคะเรื่องย่อก็คือในชีวิตก่อนความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวในการเลือกแม่ทำให้พี่น้องสาวสองคนต้องเดินบนเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพี่สาวก้าวขึ้นสู่ความสูงส่งขณะที่น้องสาวต้องทนทุกข์ทรมานไม่รู้จบด้วยความอิจฉาริษยาในที่สุดพี่สาวต่างแม่ก็พรากชีวิตพี่สาวไปบัดนี้เกิดใหม่ในวันเดียวกันที่เลือกแม่พี่สาวต่างแม่คว้าโอกาสนี้ไว้เพื่อกำหนดชะตากรรมของตนเองเลือกแม่คนใหม่เพื่อหวังอนาคตอันสูงส่งแต่เธอไม่รู้เลยว่าความสำเร็จของพี่สาวมิได้ขึ้นอยู่กับโชคหากแต่อยู่ที่ความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ของเธอเองเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Alluring One Knows No Bounds
หรือฉันและเธอส่วนชื่อภาษาจีนคือเจิ้นหยู่ทานางเอกรับบทโดยหลี่เคอหยี่เป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนซ์เรื่องย่อก็คือก่อนถึงวันแต่งงานเฟิงฉีวู่ถูกลักพาตัวไปโดยบุคคลลึกลับท่ามกลางสายตาของทุกคนข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วโลกว่ามีคนต้องการใช้เรื่องนี้บีบบังคับให้กษัตริย์หยานจินหยวนส่งมอบยาแก้พิษแต่ไม่มีใครรู้ว่าทั้งหมดนี้ถูกวางแผนอย่างรอบคอบโดยเฟิงฉีวู่ในฐานะลูกสาวของคฤหัสถ์แม่ทัพเธอสมควรได้รับเกียรติยศทั้งหมดแต่เนื่องจากหยานจินหยวนเกรงกลัวอำนาจของตระกูลเฟิงเธอจึงถูกมอบให้กับหยานเจ๋อเหวินและชะตากรรมของเธอถูกควบคุมโดยเจตนาเฟิงฉีวู่ไม่ยอมรับจึงตัดสินใจใช้เหตุการณ์ลักพาตัวเพื่อเข้าใกล้หยานจินหยวนพยายามควบคุมหัวใจของเขาและกำหนดชะตากรรมของเธอเองเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Flowers Fall See the Fireflies หรือดอกไม้ร่วงหล่นและหิ่งห้อยปรากฏส่วนชื่อภาษาจีนคือฮวาลั่วเจี้ยนหลิวหญิงนางเอกรับบทโดยอ้าช่างเป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนซ์เรื่องย่อก็คือชาตินี้ซูซี่เหยื่อย้อนเวลากลับไปในวันก่อนวันแต่งงานหลบเลี่ยงแผนการของซูหมันหยุนและบรรลุข้อตกลงกับเฟิงชิงเจ๋อลุงของจักรพรรดิเพื่อแย่งตัวเจ้าสาวทั้งสองจับมือกันเพื่อกลับมาเกิดใหม่จากเท่าฐานเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือโค้งคำนับเพื่อเธอส่วนชื่อภาษาจีนคือเว่ยชิงเจ๋อเหยานางเอกรับบทโดยฐานเย็นเย็นเป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนซ์เรื่องย่อก็คือในชีวิตก่อนลู่หลัวถูกพระราชบิดาผู้นำตระกูลและลู่เหยียนน้องสาวยกให้เป็นนางสนมเกกกษัตริย์หวยหนานผู้ไร้ศีลธรรมเธอกลายเป็นเบี้ยในแผนการขององค์ชายชราเพื่อเอาชนะใจพระองค์เพราะนางไม่เก่งเรื่องการเอาใจพระองค์ในที่สุดนางจึงถูกกษัตริย์หวยหนานทอดทิ้งเธอถูกส่งต่อเป็นนางสนมโดยชายหลายคนและถูกทำร้ายจนตายหลังจากเกิดใหม่ลู่หลัวได้ปฏิญาณว่าจะไม่กลับไปเป็นนางสนมอีกลู่หลัวนางสนมผู้งดงามจากตระกูลสูงส่งจะเปลี่ยนชีวิตในราชวงศ์เว่ยและจีนอันวุ่นวายซึ่งฐานะทางตระกูลเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและหลีกหนีชะตากรรมอันอับอายของการเป็นนางสนมในชาติก่อนได้อย่างไรนี่คือเป้าหมายหลักของเธอเรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ My Climb to the Throne หรือการไต่ขึ้นสู่บัลลังก์ของฉันส่วนชื่อภาษาจีนคือ脱掉丈夫后我转身成了摄政王妃นางเอกรับบทโดยเฉินซือเป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนซ์เรื่องย่อก็คือในอดีตชาติซ่องอยู่เจ้าบุตรสาวคนเดียวของตระกูลทหารได้แต่งงานกับองค์ชายจินเฉินหยุนหลานเป็นภรรยาหลักและสนับสนุนพระองค์อย่างเต็มที่ระหว่างการรัฐประหารในวังและการหลบหนีจากอันตรายเฉินหยุนหลานตามคำยุยงของอาเหนียนพระสนมได้พยายามเตะบุตรของซ่องอยู่เจ้าเพื่อแบ่งเบาภาระและยังผลักอาเหนียนลงจากรถม้าทำให้เธอเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าต่อมาด้วยความช่วยเหลือของซ่งอยู่เจ้าและตระกูลซ่งเฉินหยุนหลานจึงได้ขึ้นครองราชย์แต่กลับตอบแทนความเมตตาด้วยการสังหารซ่งอยู่เจ้าและบุตรอย่างโหดเหี้ยมด้วยความแค้นซ่งอยู่เจ้าจึงได้กลับมาเกิดใหม่ในยามที่เฉินหยุนหลานพยายามเตะบุตรออกจากรถม้าในชาตินี้เธอตั้งใจที่จะปกป้องบุตรและราชวงศ์เหลียงผู้ยิ่งใหญ่ด้วยตนเองและตัดเส้นทางสู่บัลลังก์ของเฉินหยุนหลานให้สิ้นซากเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือหยุนเหมิงกุ้ยส่วนชื่อภาษาจีนคือหยุนเมิ่งกุยนางเอกรับบทโดยเฉินหยุยหลิงเป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนซ์เรื่องย่อก็คือหยุนเหยาเหยาถูกพี่สาวต่างมารดาใส่ร้ายหลังจากอ่านตำราจบและแลกเปลี่ยนวิญญาณกับถูซานจินผู้เผด็จการเธอใช้ไหวพริบเอาชนะเสนาบดีผู้น่าสงสารในราชสำนักสังหารแผนการของกษัตริย์เจ๋อเพื่อกำจัดทายาทและคลี่คลายวิกฤตการณ์ลอบสังหารระหว่างการล่าในฤดูใบไม้ร่วงด้วยความสัมพันธ์พบว่าการสัมผัสสามารถสลับร่างได้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือคุณเฉินโยยหาผิวสัมผัสส่วนชื่อภาษาจีนคือเฉินจง你小心没的口臭症又犯了นางเอกรับบทโดยเฉียวชิงหมง
เป็นแนวโรแมนซ์เรื่องย่อก็คือหลังจากชูอยู่เลิกกับเจียงจี้ไบไบเธอได้กลับมาพบกับเสิงจ่วยอีกครั้งและกลายเป็นเพื่อนร่วมห้องกัน จากความเข้าใจผิดพวกเขาค่อยๆพัฒนาความรู้สึกพิเศษขึ้นมาเจียงจี้ไบและหลิงโจโจพยายามทำให้ชูอยู่หึงด้วยการมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันแต่ชูอยู่กลับลุมเขาไปแล้วและค่อยๆตกหลุมรักเสินจั่ว เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องแปลไทยคือ กุหลาบจะร่วงโรยและหวนคืน ส่วนชื่อภาษาจีนคือฉางเวยฮวาแช่จีกุยหลายนางเอกรับบทโดยเย่หยู่ถิง เป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนซ์เรื่องย่อก็คือเฉินเฉียงเว่ยสนมเอกของตระกูลเฉินไม่ยอมถูกแม่เลี้ยงขายเป็นภรรยาน้อยให้กับคนพาลจึงพาน้องสาวไปหลบไฟกับป้าจางภรรยาคนที่สองของตระกูลเซียวที่ทรงเกียรติแต่ถูกปฏิเสธเธอจึงแอบล่อลวงเซียวเหยียนชิงบุตรชายคนโตของตระกูลเซียวเพื่อให้ได้เป็นลูกพี่ลูกน้องในบ้านของเซียวในเวลากลางวันทั้งสองเป็นลูกพี่ลูกน้องที่สุภาพเคารพและรักกันในเวลากลางคืนความสัมพันธ์ที่คลุมเครือของทั้งคู่ก็ถูกปกปิดจากสาธารณชนเดิมทีเฉินเฉียงเว่ยวางแผนที่จะจากไปอย่างเงียบๆหลังจากเซียวเหยียนชิงแต่งงานแต่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเซียวเหยียนชิงที่ดูเย็นชาและเคารพผู้อื่นอ่อนโยนและสง่างามกลับกลายเป็นชายที่ชั่วร้ายและหวาดระแวงหวงแหนเธอและตั้งใจที่จะรับเธอเป็นภรรยาน้อยเรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Antidote to Love หรือยาแก้ผิดแห่งความรักส่วนชื่อภาษาจีนคือยุนเหอะเยาเรื่องนี้เป็นตัวละครสนับสนุนเป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนซ์เรื่องย่อก็คือเจ้าชายหนิงเจ้าเหอนำทัพเข้าสู่สงครามและพบว่าตนเองกำลังใกล้ความตายภายใต้คำสั่งของจักรพรรดิสำนักพยากรณ์ได้มอบทาสยาหายากให้รักษาพิษของเขาทาสผู้นั้นอี้จิ๋วนักบุญหญิงแห่งตระกูลจันทาแอบใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อและพัวพันกับใยแห่งการหลอกลวงอย่างลึกซึ้งในที่สุดเจ้าเหอและยุนเหอเยาร่วมมือกันเพื่อเปิดเผยความจริงเบื้องหลังการสังหารหมู่ของตระกูลจันทาเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือฝ่าบาทถูกพระสนมคาตีทุกวันส่วนชื่อภาษาจีนคือปีซ่าเทียนเทียนเป้ยคาเฟยโจจินางเอกรับบทโดยวางหามินเป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนซ์เรื่องย่อก็คือสวีเลอร์หยางผู้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยอภิเษกสมรสในฐานะเจ้าหญิงซ่งฉิวเว่ยจอมปลอมได้หลบหนีจากองค์จักรพรรดิในขณะที่กำลังจะได้รับการสวมมงกุฎเป็นราชินี3 ปีต่อมาเธอถูกบังคับให้เข้าร่วมการคัดเลือกเป็นสวีเลอร์หยางโดยไม่ได้ตั้งใจเพื่อต้องการไม่ให้องค์จักรพรรดิจำเธอได้จึงจงใจทำให้ตัวเองดูซีดเซียวและน่าเกลียดเธอไม่รู้เลยว่าองค์จักรพรรดิกำลังตามหาซ่งฉิวเว่ยพระมเหสีผู้เป็นที่รักของพระองค์เรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือการมาถึงของพระสนมจักรพรรดิส่วนชื่อภาษาจีนคือหวังกุ้ยเฟยเจียเต้านางเอกรับบทโดยหยางจินอี้เป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนซ์เรื่องย่อก็คือเรื่องราวของนางสนมผู้โชคดีที่ถูกใส่ร้ายด้วยแผนการร้ายและจักรพรรดิโกรธมากและไม่สามารถฟื้นฟูความสัมพันธ์ได้เรื่องถัดไปชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Powerful Minister Has a Secret Crush on Me หรือขุนนางผู้ทรงอิทธิพลแอบชอบข้าส่วนชื่อภาษาจีนคือซวงเมี่ยนเฉวนเฉินอ้านเลี่ยนหว่อนางเอกรับบทโดยเย่ยหยู่ติ่งเป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนซ์เรื่องย่อก็คือชาติที่แล้วเจียงชิงอยู่เป็นคนดื้อรั้นใช้ชีวิตอย่างอิสระเสรีแต่ถูกประหารชีวิตในข้อหักกบฏชาติต่อมาเจียงชิงอยู่ได้ขอร้องให้เซี่ยเฉินหยวนมอบอำนาจให้เพื่อปกป้องครอบครัวภายใต้การชี้นำของนายกรัฐมนตรีเจียงชิงอยู่เติบโตขึ้นเป็นหญิงสาวที่มีนิสัยแข็งแกร่งและเฉลียวฉลาดเป็นเลิศทั้งสองต่างบ่มเพาะความรู้สึกในยามวิกฤตเรื่องถัดไปชื่อเรื่องแปลไทยคือหนังสือแห่งตำนานส่วนชื่อภาษาจีนคือวินจงจินซูนางเอกรับบทโดยฉินหนิวเจิ้งเว่ยเป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนซ์เทริลเลอร์เรื่องย่อก็คือในอดีตการเซินสู้หลงถูกทรยศสามีของเธอเสนอตัวเป็นจักรพรรดิขณะที่เซี่ยหยุนเจ้าพี่เขยของเธอหลั่งเลือดในวังเพื่อพยายามช่วยเหลือเธอทันใดนั้นเธอก็ได้กลับมาเกิดใหม่คราวนี้
สู้หลงวางแผนเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเธอ และแต่งงานกับหยุนเจ้าแทน จากการต่อสู้แย่งชิงคลังหลวง สู่การนองเลือดในวัง เธอพลิกสถานการณ์บีบบังคับให้เหล่าร้ายเก็บเกี่ยวสิ่งที่พวกเขาหว่านลงไป เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องแปลไทยคือ โปรดยืดอายุฉันให้ยืนยาว ส่วนชื่อภาษาจีนคือสิงจินเว่ยหว่อชี่ฉังเชิงนางเอกรับบทโดยหลิวเนียน เป็นแนวโรแมนต์เรื่องราวก็คือเรื่องราวความรักระหว่างนางฟ้ากับมนุษย์ที่กินเวลายาวนานถึง 6 ปี วิญญาณของหยุนซีเดินทางย้อนเวลากลับไป พร้อมกับฝาแฝดเพื่อตามหาพ่อของพวกเขา เธอและกษัตริย์ฮั่นต่อสู้กับเปยหยวน เพื่อฟื้นฟูความสัมพันธ์ฮั่นเก่า เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องแปลไทยคือ คืนสู่คนรับ ส่วนชื่อภาษาจีนคือ เย่เซ่อจี้ฉิงเหรินนางเอกรับบทโดย จูเฉียวเฉ่เป็นแนวโรแมนต์เรื่องย่อก็คือ สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เฉิงชิงเหมี่ยว สาวร่างท้วมมีความสัมพันธ์ลับๆกับเป่ยฮวยอื้อหลังจากได้ยินเป่ยหยู่จื้อพูดว่าการอยู่ด้วยกันเป็นเพียงเรื่องสนุก เธอจึงตัดสินใจเลิกกับเขาอย่างเด็ดขาด 7 ปีต่อมาเฉิงชิงเหมี่ยวลดน้ำหนักเปลี่ยนชื่อเป็นหมีอูและพาลูกสาวซุยที่เป็นโรคหัวใจไปพบแพทย์ แต่กลับพบว่าหมอคนนั้นคือเป่ยฮวยอื้อเมื่อเวลาผ่านไปเป่ยฮวยอื้อยังคงเห็นร่องรอยของเฉิงชิงเหมี่ยวในตัวหนีอูและค่อยๆตกหลุมรักเธออีกครั้ง เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องแปลไทยคือ ความอ่อนโยน ส่วนชื่อภาษาจีนคือเจ้าฉันนางเอกรับบทโดย เจ้ามู่หยัน เป็นแนวประวัติศาสตร์โรแมนต์เรื่องย่อก็คือ สาวใช้วังตัวน้อย เก่งในการแสร้งทำและแสดง ใช้ตัวเองเป็นอาวุธ เพื่อล่อลวงจักรพรรดิและจักรพรรดิก็เป็นเพียงบันไดที่เธอปีนขึ้นไป เพียงเพื่อได้ใช้พลัง เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Fate of Three Lives หรือต้นกำเนิดของ 3 ชีวิต ส่วนชื่อภาษาจีนคือหยวนฉี่ซันเชิงนางเอกรับบทโดย จางจินอี เป็นแนวโรแมนต์เรื่องย่อก็คือ ปีศาจงูชิงอิงและไบเฟิง มีร่างเดียวกันแต่มีวิญญาณ2 ดวง ผลัดกันควบคุม100 ปีก่อน ชิงอิงตกหลุมรักหวังเฉินศิษย์เอกแต่ในวันแต่งงานเสวียนเต้าจื่อได้ปลอมตัวและสังหารพวกเขา หวังเฉินได้รับบาดเจ็บสาหัส ความทรงจำของชิงอิงถูกไบเฟิงปิดผนึก1 ศตวรรษต่อมาชิงอิงตื่นขึ้นเพื่อช่วยไบเฟิงที่กำลังจะตาย เธอต้องได้รับพลังผ่านการฝึกฝนคู่ขนาน และมุ่งเป้าไปที่หวังเฉินซึ่งบัดนี้กลับชาติมาเกิดเป็นศิษย์ของเต๋าผู้ไร้อารมณ์ เธอสาปแช่งเขาและความรู้สึกระหว่างพวกเขาค่อยๆก่อตัวขึ้น เรื่องถัดไป ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ The Blossoming Love หรือดอกพีชนับพันบานในช่วงชีวิตหนึ่ง ส่วนชื่อภาษาจีนคือเชียนตัวเถาฮวาอีชื่อใครเรื่องนี้เป็นตัวละครสนับสนุน เป็นแนวโรแมนต์แฟนตาซีเรื่องย่อก็คือในสมัยโบราณจักรพรรดิเจ้าหมิงได้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องมนุษยชาติก่อกำเนิดวัฏจักรแห่งการกลับชาติมาเกิดใหม่นับพันภพชาติในปัจจุบันเจ้าหมิงได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในฐานะเซี่ยเฉวยเฉินผู้นำพันธมิตรอมตะขณะที่อดีตคนรักของเขาได้กลายร่างเป็นมู่เฉียนหลิงนักบุญแห่งแดนมืดทั้งสองไม่รู้เรื่องราวในอดีตร่วมกันพบว่าตนเองอยู่คนละฝากฝั่งตกอยู่ในห้วงการแข่งขันอันตึงเครียดขณะที่พวกเขาฝ่าฟันแผนการร้ายและสิ่งประดิษฐ์อันทรงพลังสายสัมพันธ์ของพวกเขาก็ยิ่งลึกซึ้งขึ้นอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดเซี่ยเฉวยเฉินและมู่เฉินหลิงต้องเผชิญหน้ากับโชคชะตาและเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับอดีตที่เชื่อมโยงกันพวกเขาจะสามารถเอาชนะพลังที่พยายามจะทำร้ายพวกเขาและนำความสงบสุขมาให้กับโลกที่แตกแยกได้หรือไม่ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษคือ Moonlit Reunion หรือใต้แสงจันทร์วันหวนคืนส่วนชื่อภาษาจีนคือจื่อเย่กวยเรื่องนี้เป็นตัวละครสนับสนุนเป็นแนวแอคชั่นแฟนตาซีล่าปีศาจเรื่องย่อก็คืออู่เจิ้นเป็นที่รู้จักไปทั่วเมืองฉางอานมีภูมิหลังอันโดดเด่นและพิเศษในฐานะธิดาของดายุกแห่งเหอหนานและน้องสาวของจักรพรรดินีเธอใช้ชีวิตอย่างหรูหราและสุขสบายด้วยนิสัยที่กล้าหาญและเด็ดเดี่ยวอู่เจิ้นมีชื่อเสียงโด่งดังจากการแต่งกายแบบผู้ชายและนำกลุ่มชายหนุ่มชนชั้นสูงออกผจญภัยสุดเหวี่ยงทว่าวิถีชีวิตที่ไร้กังวลของเธอกลับซ่อนความลับเหนือธรรมชาติที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าไว้ตั้งแต่ยังเด็กอู่เจิ้นสามารถมองเห็นวิญญาณได้
ซึ่งเป็นพรสวรรค์ที่นำทางเธอไปสู่โชคชะตาอันแปลกประหลาด